เมื่อท้องฟ้ามีเมฆสีดำมืดครึ้มนะครับก็มักจะต้องเกิดพายุแล้วก็ฝนตกหนักขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าพายุเกิดขึ้นได้อย่างไรรวมไปถึงทำไมถึงมีความรุนแรงด้วยครับวันนี้เราจะไปชมพร้อมๆกันครับพายุเกิดจากการไหลของอากาศจากบริเวณความกดอากาศสูงไปแทนที่บริเวณความกดอากาศต่ำด้วยความเร็วสูงครับจึงก่อให้เกิดกลุ่มลมขนาดใหญ่ที่มีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและรุนแรงมากอาจส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานานนั่นเองครับและในทุกๆปีบนโลกของเราก็จะมีพายุเกิดขึ้นหลายลูกครับซึ่งความรุนแรงของพายุแต่ละลูกนั้นก็จะไม่เท่ากันครับขึ้นอยู่กับประเภทของพายุนั่นเองเช่นพายุเฮอริเคนริต้าที่พัดกระหน่ำรัฐฟลอริดาด้วยความเร็วลม160กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้บริเวณที่เกิดพายุมีฝนตกหนักน้ำท่วมบ้านเรือนต้นไม้โค่นล้มสร้างความเสียหายอย่างมากทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินครับพายุเป็นภัยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับเราไม่สามารถควบคุมการเกิดของมันได้แต่เราสามารถหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาตินี้ได้ครับง่ายๆโดยการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศเป็นประจำแค่นี้เองครับ